มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะญี่ปุ่นแจ้งเตือนอพยพแล้วรับมือฤทธิ์พายุฮากิบิสนักท่องเที่ยวติดค้างสนามบินทางการญี่ปุ่นแจ้งเตือนอพยพนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติประชาชนรับมืออิทธิพลพายุฮากิบิสพบคนไทยติดค้างในสนามบินนาริตะจำนวนมากหลังฝนหนักลมแรงจากกรณีกรมอุตุนิยมวิทยาญี่ปุ่นคาดการณ์นะคะว่าอิทธิพลของพายุฮากิบิสหรือว่าไต้ฝุ่นหมายเลข 19 มีความรุนแรงเท่าพายุเฮอริเคนระดับ 5 จะเข้าประชิดฝั่งญี่ปุ่นส่งผลให้เกิดฝนตกหนักทั้งนี้กรมอุตุนิยมวิทยาของประเทศไทยได้รายงานว่าพายุระดับ 5 ไต้ฝุ่นหมายเลข 19 มีความรุนแรงเท่าพายุเฮอริเคนระดับ 5 จะเข้าประชิดฝั่งญี่ปุ่นส่งผลให้เกิดฝนตกหนักทางนี้กรมอุตุนิยมวิทยาของประเทศไทยได้รายงานนะคะว่าพายุระดับ 5 ไต้ฝุ่นฮากิบิสในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกเฉียงเหนือจะเคลื่อนขึ้นฝั่งที่ประเทศญี่ปุ่นในวันที่ 12 ตุลาคมนี้ค่ะล่าสุดวันที่ 12 ตุลาคมผู้สื่อข่าวได้รายงานนะคะว่าจากท่าอากาศยานนานาชาตินาริตะประเทศญี่ปุ่นว่าช่วงเช้านี้ทางการของประเทศญี่ปุ่นได้ส่งข้อความแจ้งเตือนระดับ 4 โดยบางจุดถึงระดับ 5 แล้วค่ะเกี่ยวกับคำแนะนำในการอพยพและสถานที่จัดตั้งเพื่อรองรับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่อยู่ในประเทศนะคะเพื่อรับมือกับอิทธิพลของพายุฮากิบิสค่ะผู้สื่อข่าวรายงานต่อนะคะว่าสำหรับบรรยากาศภายในสนามบินนั้นพบว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและชาวต่างชาติติดค้างอยู่เป็นจำนวนมากค่ะเพื่อที่จะรอเดินทางกลับประเทศโดยคนไทยจะพากันปักหลักอยู่ที่ภายในเทอร์มินอล 2 ทางนี้สภาพอากาศด้านนอกอาคารนั้นขณะนี้ท้องฟ้าครึ้มมีฝนตกหนักสลับเบาและมีลมพัดแรงนะคะซึ่งนักท่องเที่ยวหลายรายเริ่มหวั่นใจเนื่องจากทางการได้แจ้งเตือนฉุกเฉินผ่านทางโทรศัพท์มือถือทุกเครื่องค่ะขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ